นะทั้งหมดนะครับชนะทั้งไม้แก้ไม้จริงนะครับค่อนข้างที่จะผันผวนแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นแรงลงแรงถ้าไปเป็นในลักษณะแบบขึ้นแรงลงแรงแบบนี้นะครับให้เข้าไปกินไส้เทียนได้เลยการที่เราจะกินไส้เทียนนะครับให้เราดูก่อนว่ามันเกิดขึ้นกี่แท่งติดต่อกันถ้าเกิน5แท่งติดต่อกันนะครับมันจะเกิดขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีนะครับต่อคู่ต่อสกุลเงินนะครับถ้ามาสลับแท่งมาเต็มแท่งสลับแท่งมีไส้เทียนไงครับอย่างนี้ก็เสี่ยงอยู่ที่จะเล่นแบบเทคนิคกินไส้เทียนเทคนิคกินไส้เทียนนี่ผมจะสอนคนในกลุ่มอยู่นะขึ้นยาวเลยลองไส้เทียนกันตรงนี้บอกให้ลงแล้วมาไม่ทันนะครับมาไม่ทันคูณ 2.5 ไปคูณ 2ก็ได้นะครับคูณ 3ก็ได้นะครับเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอมันดิ่งขึ้นมาอีกมันก็จะติดแนวต้านตรงนี้อีกนะครับแนวต้านเดิมเราจะรู้ได้เลยนะครับถ้ามันดิ่งขึ้นมาขึ้นไปอีกทะลุขึ้นไปอีกถ้าหากมันเลยขึ้นมาเนาะประมาณนี้อย่าแก้ไม้นะครับให้มันประมาณนี้ก่อนทิ้งช่วงระยะห่างนะครับนี่คือการแก้ไม้ครับเห็นไหมครับลงเลยนะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะข้อเสียก็รอนานนะครับถ้ารอไม่ได้ก็ไม่เหมาะสมกับตลาดนี้แหละเพราะว่าผมว่าต้องใจเย็นนะครับ
ชนะแล้วนะครับแมตช์นี้สบายก็รอสัญญาณครับรอสัญญาณอย่างเดียวเลย1 นาที 2 3 4 5อันนี้ไวนะครับค่อนข้างที่ไว5 นาทีมาละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 15 นาทีนะครับตรงนี้มา1 ครั้งเทรดได้ทุกช่วงเวลานะครับแต่หลังจากเที่ยงคืนไปนะครับหลังจากกราฟมันไม่ค่อยเดินไม่ค่อยมีแรงซื้อขายแล้วก็ไม่ควรเข้าเทรดเนาะเอาช่วงเฉพาะเวลาที่มันมีแรงซื้อขายเยอะๆแต่ไม่ใช่ผันผวนนะวันนี้ผมก็ทำคลิปเทรดอย่างเงี้ยครับ2 คลิปแล้วครับคลิปแรกนะครับคลิปตัดก่อนแล้วผมพูดคนเดียวได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยคลิปที่2นะครับอัด47 นาทีเทรดอย่างเงี้ยครับอัดเสร็จเรียบร้อยแปลว่าลืมเปิดเสียงไม่มีคลิปนี้เป็นคลิปที่3ครับยังไม่มานี่ครับระหว่างการรอสัญญาณเนาะเราเปิดในกลุ่มให้ดูก่อนเลยในกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเป็นเพจที่สร้างขึ้นมาใหม่สำหรับนักเทรดมือใหม่นะครับโดยเฉพาะแล้วก็นักเทรดที่เทรดมานานแล้วแต่ก็ยังล้างพอร์ตอยู่นะครับผมก็แนะนำให้เลยให้ใช้ตัวนี้นะครับแจกนะครับแจกโดยการสุ่มคนที่แชร์นะครับคนที่กดไลค์กดแชร์เพจนะครับนี่ครับโดยการสุ่มกดไลค์การสุ่มนะครับถ้าใครกดไลค์กดแชร์เพจนะครับง่ายๆเลยตัวนี้บอกให้ขึ้นละมันลงมาแรงเกินให้ขึ้นตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยจะทันไหมเนี่ยกดขึ้นไปดูนะครับว่ามันจะทันไหมมันบอกให้ขึ้นตั้งแต่แรกเลยตรงนี้ละไม่เป็นไรนะครับแก้ไปนะครับ3 ครั้งนะครับโดยการเผื่อเวลา3 นาทีแก้แท่งต่อแท่งโอเคประมาณ1 ชั่วโมงเนาะไปดูผู้เงินอื่นมาหรือยังอันนี้ก็บอกว่ามาแล้วนะครับ
3 นาทีอะรอมันลงมาลึกๆก่อนค่อยกดถ้าทันเห็นเมื่อกี้นี่กดตรงนี้ก็คงจะดีนะอย่างที่ผมบอกนะครับทิ้งช่วงระยะห่างไว้ไม่ใช่แก้ติดกันถ้าแก้ติดกันตายแน่ครับเสียดายไม่ได้ลงตรงนี้ลงมาแรงๆลงมาแรงๆลงมาแรงๆอีกกดเลยครับคูณไปถ้าลงมาประมาณนี้ค่อยกดนะครับให้ทิ้งช่วงระยะห่างลงมาไหมลงมาไหมลงมาก่อนโอเคถ้าลงก็ลงมาตอนนี้หลายๆคนที่ดูคลิปนี้อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถ้ามันแม่นอย่างนี้ทำไมไม่เทรดเงินจริงนะครับอาทิตย์แรกของเดือนนะครับกับอาทิตย์สุดท้ายของเดือนผมจะไม่ค่อยเทรดเท่าไหร่ผมถึงบอกว่าวันที่5นะครับของเดือนกุมภาผมจะทัดลง EP 2คลิป EP 2นะครับเทรดเงินจริงเนี่ยหากกรณีที่มันลงมาช้าแบบนี้ครับมันถึงจะแพ้ไม่เป็นไรแพ้บ้างนะครับถ้ามันลงมาก่อนหน้านั้นนี่คงดีอย่างนี้ลงมาก่อนหน้านั้นเรากดขึ้นนะครับแต่มันลงมาทีหลังไม่เป็นไร